โซเชียลแชร์คลิปพร้อมข้อความว่าเหลือเชื่อน้ำใบโหระพาช่วยลดความดันเบาหวานได้เชิงประจักษ์ช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานสุขภาพดีขึ้นจริงชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับสรรพคุณของโหระพาที่ว่านี้จริงเหรอครับมันก็อาจเป็นไปได้ที่ใช้ลดน้ำตาลแต่ว่ามันยังคงมีคำถามอีกหลายอย่างคนไข้ที่กินคนนี้น้ำตาลเท่าไหร่กินยาแผนปัจจุบันอยู่หรือเปล่าควบคุมอาหารไหมเพราะโรคเบาหวานมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องกับระดับน้ำตาลในเลือดเยอะแยะนะคะแล้วจริงๆมีบันทึกหลักฐานการใช้ไหมครับองค์ความรู้แบบพื้นบ้านเนี่ยก็มีแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้ในคนไข้ที่ระดับน้ำตาลในเลือดแบบสูงมากๆมีการศึกษาวิจัยการเอาใบโหระพามาต้มเนี่ยก็น่าจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้แต่ว่าเป็นการศึกษาในสัตว์ทดลองซึ่งปัจจัยการเกิดน้ำตาลในเลือดสูงในคนก็อาจจะแตกต่างจากในสัตว์จริงๆโหระพาก็อยู่ในอาหารถ้าคนไข้เบาหวานอยากลองทานสูตรนี้บ้างละครับคือถ้าพูดว่าจะกินน่ะก็กินได้นะแต่ว่าเราก็ต้องสังเกตอาการมันทำให้เรามีวิงเวียนหน้ามืดด้วยหรือเปล่าอันนี้อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีและในทางการแพทย์แผนไทยใช้สมุนไพรใดรักษาเบาหวานบ้างครับเบาหวานเนี่ยต้องเข้าใจอย่างแรกคือรักษาไม่หายแต่ว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะหยุดใช้ยาได้ถ้าน้ำตาลในเลือดของคุณกลับเป็นปกติถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นเบาหวานความดันไขมันคุณควบคุมได้อยู่แล้วคุณใช้ยาแผนปัจจุบันอย่างเดียวก็ไม่จำเป็นต้องใช้สมุนไพรอะไรเพิ่มเพราะการใช้สมุนไพรเนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปบางครั้งเนี่ยไปเสริมฤทธิ์ยิ่งทำให้น้ำตาลลดต่ำลงอาจจะเกิดภาวะน็อกช็อกหรือว่าวิงเวียนหน้ามืดเป็นลมได้อีกอันที่2อาจจะไปทำให้เกิดผลต่อตับไตหรืออวัยวะต่างๆในร่างกายส่วนคนที่คุมไม่ได้ถ้าจะใช้เสริมก็ต้องหาข้อมูลสมุนไพรที่มีความปลอดภัยและน่าจะมีประสิทธิผลในการลดน้ำตาลได้ตัวโหระพาเองนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นสมุนไพรที่มีการศึกษาวิจัยมากเพียงพอที่จะเอามาใช้เสริมในระยะนี้เรามีการศึกษาวิจัยกว้างกว่านะคะก็จะมีเรื่องมะระขี้นกแต่เรายังคงต้องทำการศึกษาวิจัยสักอีกระยะหนึ่งดังนั้นคำแนะนำสำหรับคนเป็นเบาหวานอาจจะไม่ใช่การต้องหาอะไรมากินแต่แค่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสมาคมโรคเบาหวานอเมริกันศึกษาวิจัยเกือบ2 ปีเขาพบว่าสิ่งที่ดีที่สุดแล้วทำให้ผู้ป่วยห่างไกลจากการพัฒนาไปเป็นเบาหวานได้ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่เรื่องออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ150 นาทีหรือว่าการกินอาหารที่มีกากใยสูงผักผลไม้สูงการที่ทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เราห่างไกลจากพวกโรคเรื้อรังได้ดังนั้นสรุปแล้วสูตรน้ำโหระพาต้มนี่เป็นยังไงครับโหระพาเนี่ยอาจจะไม่มีผลช่วยในการลดน้ำตาลได้ในผู้ป่วยทุกรายนะคะแต่วิธีการที่น่าจะได้ผลมากกว่าในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนอกเหนือจากการใช้ยาก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปรับพฤติกรรมเพื่อดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำอยู่ที่ว่าจะเลือกปรับก่อนหรือหลังเป็นโรคเรื้อรังแล้วเท่านั้นครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชั่วก่อนแชร์ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์การแชร์ยังไม่คิดอาจผิดพลาดในภายหลังครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์